ยินกันไหมคะว่าเวลามีคนทักเนี่ยห้ามรับหรือว่าเวลาที่เราหลายคนไทยชอบเรียกว่าโดนของเนี่ยก็อยากรู้เหลือเกินว่าโดนของที่เขาว่าเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันโดนกันได้ง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอม้าไม่ได้ว่านะอย่างวันนี้ม้ายังพูดเลยบอกว่าถ้าของคุณใสอ่ะปัจจุบันนี้มันทำได้จริงอ่ะมาพูดเลยคนแรกที่โดนนะนักการเมืองยอมรับป่ะจริงมึงมีคนบนโลกกี่คนที่ด่ามึงอ่ะประเทศไทยก็70 ล้านคนแล้วดังนั้นถ้าคุณใสในปัจจุบันทำได้จริงอีพวกนี้โดนก่อนแล้วนะแต่คนส่วนใหญ่จะชอบมองว่าคุณใสจะโดนเพราะว่าเรื่องชู้สาวผัวแย่งเมียแย่งผัวนู่นนั่นนี่แต่มาม่าอยากจะบอกงี้ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะเรามองคนทำก็ได้คุณใสขาวใสดำทุกอย่างที่เป็นอาคมล้วนก่อกำเนิดจากธาตุเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้วาจาเราต้องศักดิ์สิทธิ์หมายความว่าบุคคลผู้นั้นต้องโกหกไม่ได้เลยดังนั้นบนโลกใบนี้มันมีกี่คนวะที่ไม่ตอแหลเอาจริงๆมันไม่มีนึกออกใช่ป่ะแล้วอีกกรณีหนึ่งอ่ะมาม่าอยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้อ่ะเวลาเขาบอกว่าห้ามทักอ่ะเขาพูดแค่ถึงกลางคืนแบบสมมติว่าการจำได้ว่าแบบเราไปเที่ยวโรงแรมหรือไปเที่ยวต่างที่แล้วเราได้ยินเสียงกุ๊กกักแล้วก็จะใครอ่ะเสียงอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มาต้องพูดอย่างนี้เอาที่เป็นความรู้มานะในความเป็นจริงเขาไม่ให้ทักกลางคืนเพราะถ้าเกิดมันเป็นโจรขโมยขึ้นมาจริงๆมึงจะตายเขาเลยไม่ให้ทักก็คือทำเนียนไม่รู้เรื่องไปเลยแต่ถ้าเป็นคนเรียนอาคมที่เขาไม่ให้ทักอ่ะเขาไม่ใช่ไม่ให้ทักกลางคืนเขาไม่ให้ทักทุกอย่างเลยเพราะแต่เวลาทักไม่ใช่เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ใช่มันจะต้องออกแนวนี้ว่าไปยังไปกันยังเอายังเอามาสิไอ้คำพูดพวกนี้เหมือนกับเวลาเราขึ้นรถกันเนี่ยถ้าใครที่อยู่ในครอบครัวพวกเราเนี่ยก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่เราไปไหนกันแล้วเวลาเราเรียกขึ้นรถอ่ะเราจะระบุเลยว่านนขึ้นรถกัดขึ้นรถม้าขึ้นรถหรือเราขึ้นรถแล้วเราก็จะพูดว่ารถคันนี้มีคนอยู่5 คนใช่เพราะไม่งั้นคนปกติจะพูดว่าไปขึ้นรถกลับบ้านมาเล่าให้ฟังสมัยตอนที่มาเป็นเด็กมีอยู่ครั้งหนึ่งอากงเนี่ยเขากลัวว่าลูกหลานเนี่ยจะโดนคุณใสวิธีที่อากงทำก็คือจับคุณใสเวลาคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีคนลองวิชาทีนี้พอคนลองวิชาก็ทำไงเขาก็ท่องอาคมนี่แหละแต่ทีนี้ถามว่าแล้วอาคมตั้งขึ้นมายังไงจริงๆมันก็คือคำพูดคนเพียงแต่ว่าเหมือนพระพุทธเจ้าสอนทำไมอรหันต์แต่ละองค์ถึงสามารถใช้เวทมนต์หรือใช้อิทธิฤทธิ์ได้ก็เพราะว่าแค่จิตตั้งมั่นมันเหมือนกับเขาโฟกัสเขาแบบแค่นั้นก็ทำได้แล้วไม่จำเป็นต้องมีคาถาไม่จำเป็นต้องมานะโมพุทธายะไม่จำเป็นต้องมีอะไรทั้งนั้นแต่ที่เขาต้องมีเพราะมนุษย์หลายคนไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแล้วก็ท่องสักแต่ท่องโดยไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะนำสิ่งเลวร้ายมาสู่ตัวเองหรือเปล่าวันหนึ่งเนี่ยอากงเขากลัวว่าลูกหลานจะท่องแล้วก็ว่าเดี๋ยวเข้าตัวอากงเขาก็เลยไปดักจับก็ไปดักจับบนหลังคาอากงก็เอากระมังขึ้นไปวางไว้ข้างบนแล้วปรากฏว่าตกกลางคืนมันก็มีเสียงตุ้มแล้วเราก็แบบเสียงโดนกระแทกมันเหมือนมีอะไรมากระแทกแต่ว่าที่มันน่ากลัวคือตึกทั้งตึกมันเขย่าหมดพอรุ่งเช้าออกมารู้เปล่าว่าบนกระมังนั้นที่อากงขึ้นไปวางมันมีเนื้อเน่าเนื้อแบบเป็นเขียวเน่าแบบเนื้อเน่าวางอยู่ก้อนเท่านี้แล้วรู้ไหมกงทำไงกงเอามาให้หลานกินแล้วกินลงเหรอก็ต้องกินกงสั่งแปรรูปก่อนไหมหรือกินดิบๆเลยก็ต้องเอาไปแปรรูปเดี๋ยวไปย่างแต่คือต้องกินเพราะว่าทันทีที่เรากินตัวเนี้ยก็จะไม่มีใครทำคุณใส่เราได้อีกเลยมันเหมือนกับเราเหมือนกับพิษแก้พิษพิษแก้พิษแต่ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี้ยถามว่าจังๆม้ากัดอยู่กับม้าอาคมมีจริงอันนี้เราไม่เถียงใช่แต่เราต้องยอมรับว่ามีกี่คนที่ทำอาคมได้จริงเพราะว่าสมัยนี้คือสิ่งเรามันเยอะมากคือสมัยก่อนถ้าพูดเรื่องอาคมเนี่ยเราจะไม่เถียงเลยเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยถือสัตว์ถือศีลแล้วก็สิ่งเรามันน้อยตอนนี้คือเราเล่น Facebook แบบอัพIG หรือแบบอัพไม่ต้องเอาอื่นไกลเอาแค่พวกเราทุกวันนี้เราทำบุญทุกคนยังพูดว่าเราทำเพื่อการค้าเพราะอะไรเพราะโลกมันเปลี่ยนไปสังคมมันเปลี่ยนไปทุกคนมองการได้มากกว่าการให้ดังนั้นเนี่ยการที่จะมีใครสักคนที่ให้มันจึงยากที่จะเชื่อเหมือนกันม้าก็ไม่เข้าใจ
คือคนเราอ่ะจะคิดว่ามีคนมาทำของใส่อ่ะ อืม ส่วนหนึ่งเราต้องมองเลยว่า เราเป็นใคร กูไปทำอะไรเขาถูกปะ นอกจากคุณมีชนะติดหลัง ยกตัวอย่างสมมุติว่าม้าเป็นเมียน้อยกัดแล้วม้ามองว่ากัดมาทำของใส่ม้า อันนี้เพราะเรามีชะงัก อันนี้ make sense หรืออย่างกัดเป็นเมียหลวงแล้วมาทำของใส่เมียน้อย ก็เป็นไปได้เนี่ยคือจิตมนุษย์ที่คิด ใช่ แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ทำง่ายอย่างนั้นหรอกเพราะอะไรรู้ไหมสมมุติว่าม้าเป็นหมอคุณใสแล้วม้าทำให้กัดรู้ไหมว่าม้าต้องโดนอะไรบ้างอ่ะเพราะคนทำไม่ใช่ว่าเขาได้ตังค์ไปแล้วก็จบมันเหมือนกันขายของกัดลองดูดีม้าใช้อาคมแต่ละครั้งอ่ะมีครั้งไหนที่ม้าไม่โดนลงโทษอ่ะมันต้องแลกหมดแล้วม้าถามว่าเงินใครใหญ่จะมีเงินใครใหญ่พอให้กูโดนถูกปะถ้าม้าทำแล้วม้าได้เงินแล้วม้าไม่ต้องโดนอะไรเลยโอเคกูเชื่อเลยว่าแม่งต้องมีเยอะแต่กฎของธรรมชาติเขาก็ไม่ได้ให้มาอย่างนี้ไงถึงบอกว่ามนุษย์อะชอบหลอนแล้วก็คิดเอาเองแล้วก็มโนเอาเองแต่จริงๆอะมึงมีชะงักติดหลังไม่งั้นมึงก็ไม่ทำหรอกใช่คือถ้าคนปกติใครจะคิดว่ามีคนมาทำของใส่นอกจากคุณไปทำตัวนี้ใส่ไม่ดีใส่คนอื่นแล้วคุณคิดว่าเขาจะมาทำร้ายไม่ได้ว่านะขอพูดอีกอย่างหนึ่งไอ้เจ้ากรรมนายเวรอีกอย่างถามจริงคือกัสโตมาจนอายุ20ใช่ป่ะไอ้ทำมึงอายุอะไร30ใช่ป่ะ26ตีเกือบ30ม้าถามหน่อยเถอะชีวิตมนุษย์1คนน่ะมึงไปทำระยำตำบอลกับคนได้กี่คนกันเชียที่เขาจะแบบโกรธแค้นไม่ไปผุดไปเกิดคือแบบต้องมาตามล้างตามผลาญเป็นเจ้ากรรมในเวรมึงอ่ะมันยากมากนะต้องเร็วขนาดนั้นแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยพูดด้วยว่ามีเจ้ากรรมในเวรอยู่บนโลกแต่เราอ่ะไม่เคยโทษตัวเองไงโทษแต่คนอื่นทีนี้โทษคนไม่ได้แล้วเลยโทษผีเจ้ากรรมในเวรมาตามกูถึงซวยไม่ใช่มึงนั่นแหละเฮียไม่ใช่คนอื่นโทษทุกทายผีบอกกูไม่รู้เรื่องกูทำไม่ผิดยิ่งพูดแบบเนี้ยผียิ่งไม่คุ้มครองยิ่งพูดแบบเนี้ยเทพยิ่งไม่อยู่ด้วยก็เลยไปให้ความรู้สึกว่ามึงทำร้ายตัวเองชัดก็อะไรนะมองแต่มุมตัวเองนะฝากไว้สำหรับเทปนี้ก็ฝากไว้ให้ทุกคนรู้นะคะว่าทำอะไรคิดสักนิดจริงอย่าไปโทษคนอื่นโทษตัวเองเถอะเพราะตัวเองก่อนเพราะว่าเปลี่ยนง่ายสุดเปลี่ยนตัวเองอ่ะจริง